ได้ยินเสียงน้ำแล้วค่ะว้าวทีลอซูน้ำตกทีลอซูตั้งอยู่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผางจังหวัดตากคำว่าทีลอซูเป็นภาษากะเหรี่ยงทีแปลว่าน้ำลอหรือล่อแปลว่าตกซูแปลว่าดำทีลอซูน้ำตกดำค่ะทีลอซูเป็นน้ำตกหินปูนขนาดใหญ่สูงจากระดับน้ำทะเล900เมตรกว้าง500เมตรเกิดจากลำห้วยกล้อท้อไหลตกลงสู่หน้าผาสูงชันลดหลั่นเป็นชั้นๆมีความสูงประมาณ300เมตรล้อมรอบด้วยป่าดงดิบที่อุดมสมบูรณ์ค่ะสำหรับฤดูการท่องเที่ยวสื่อแนะนำให้มาในฤดูร้อนหรือฤดูหนาวหลังจากมาถึงจุดกลางเต็นท์ต้องเดินเท้าอีก 1.5 กิโลเมตรใช้เวลาเดินทางไปกลับ2ชั่วโมงค่ะน้ำตกทีลอซูสวยงามอลังการเบอร์1ของเมืองไทยและติดอันดับที่6ของเอเชียเพื่อนๆมาเที่ยวกันให้ได้นะคะสวยมากๆค่ะขอบคุณค่ะ